วัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูยำหอยนางรมนะคะหอยนางรม ตัวใหญ่มากมาเดี๋ยวเราเริ่มที่จะทำการหั่นหัวหอมก่อนเพราะว่าแบ่งเอาไว้ยำส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งเอาไปเจียวไปผัดนะคะครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราเริ่มเลยอันนี้เอาไว้ใส่ยำเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะนะคะเจียวหอมแดงกันเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเลยนะคะก็จะมีพริกเผาก็สักประมาณ2 ช้อนแล้วก็จะมีน้ำปลาเราก็สักประมาณ2 ช้อนน้ำตาลก็ประมาณนิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะเพราะว่าข้าวมันหวานอยู่แล้วแล้วก็ผงชูรสพอกันกับน้ำตาลมะนาวลูกหนึ่งก่อนเราจะเปรี้ยวเราใส่หอยนางรมไปเลยนะได้นะคะแล้วก็จะเป็นหอมแดงใบสะระแหน่อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะเราจะโซยใส่ แ
ก็ทำการคลุกได้เลยนะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาในเมนูยำหอยนางรมนะคะ This menu we call Spicy Salad Oyster โอเคมาค่ะอร่อยค่ะกินเป็นของเล่นของว่างกับแกล้มดีกว่าน่าจะโอเคนะคะคำหนึ่งvery tasty ค่ะโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะsnack for lunch it's a big one but ไม่มีนะ let's see I don't know some people they order from Surat Thani they order the big one like they order by what's that curry or something hot ว่ะเกินอก